ครับตัวนี้เป็นสวิกเบรกนะครับสวิกเบรกลิมิตสวิกเบรกเวลาเบรกก็เวลาเราปล่อยเบรกมันจะกดตัวนี้นะครับกดเวลากดเนี่ยไฟจะติดนะครับเดี๋ยวเราวัดให้ดูนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกไฟจะติดเหยียบเบรกก็คือปล่อยตัวนี้จะเวลาเราเหยียบเบรกก็คืออันเนี้ยเวลาที่เราปล่อยเบรกเขาจะกดตัวนี้ไว้จะเห็นดูในเวลาปล่อยเบรกก็คือคันเบรกจะกดให้เห็นภาพชัดๆนะครับนี่นะครับเบรกเวลาที่เหยียบเบรกก็แบบนี้เวลาที่ไม่เหยียบตัวนี้ก็จะกดไว้นะครับกดเวลาเราเหยียบเบรกก็คือต่ออันนี้กรณีที่เอาไว้ใช้กับมอเตอร์บัตเลตหรือว่าคอนโทรลบัตเลตนะครับที่มีเบรกนะครับเหยียบเบรกหยุดเหยียบพอเหยียบปุ๊บก็ปล่อยอย่างนี้เรียกว่าง่ายๆว่าอยู่ในสภาวะปกติสวิตช์ตัวนี้เขาต่ออยู่นะครับสภาวะปกติคือต่ออยู่เวลาเรากดคือไม่ต่อนะครับเราต้องกดให้ไม่ต่อไว้เวลาที่เราปล่อยเบรกสวิตช์ตัวนี้เรียกลิมิตสวิตช์นะครับลิมิตสวิตช์ขนาดความโตตัวนี้อยู่ที่วัดที่ยางถ้าวัดที่ขอบเหล็กจะอยู่ที่19มิลวัดที่ยางก็อยู่ประมาณ23มิลนะครับ23มิลความยาวของสวิตช์รวมแกนนะครับก็อยู่ที่10เท่าไหร่ล่ะ74มิลนะครับ74มิลน็อตความโตน็อตนี่ก็อยู่ที่10มิลนะครับ10มิลรู10มิลก็สวมเข้าไปได้น็อตสามารถปรับความสูงความต่ำได้เลยนะครับขึ้นลงได้ขั้วสายเป็น2สายนะครับแบบนี้โอเค